สวัสดีครับทำเอาหลายคนถึงกับช็อกกันเลยทีเดียวครับเมื่อจู่ๆก็ออกมาประกาศว่ามีลูกมีเมียแล้วสำหรับรัศมีเขฟ้าเกื้อล้นนักแสดงสายฮาสายตลกที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตลกและฮาปราดใจอยู่เสมอโดยเล่นลงภาพสาวและเด็กพร้อมแคปชั่นว่าคิดถึงลูกกับเมียก็เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าเธอนั้นเพิ่งจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติไปแต่ภรรยาและลูกของเธอนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับแต่คือดีเจต้นหอมและลูกนั่นเองทำเอาชาวเน็ตใจหายใจคว่ำกันเลยครับ